สวัสดีครับพวกช่อง AN อีกแล้วนะครับนะสำหรับท่านที่อยากจะลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับเห็นก็ทำดูไม่น่ายากนะครับนะแต่มันมียากอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็คือตอนถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับจะบางคันก็ง่ายครับแต่บางคันก็ขันซะแน่นจนหัวสั่นหัวคอเลยละครับไม่ออกนะก็ผมมีตัวช่วยนะครับนะสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดกันเลยครับไส้กรองน้ำมันนะถ้าท่านที่ถ่ายเองเนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องเองเนี่ยทุกท่านอาจจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับนะก็ตัวนี้เนี่ยมี2ไซส์นะครับมีไซส์80 ถึง 106นะกับตัว60 ถึง 80นะครับก็ตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ยมันเป็นของ Vigo นะครับก็ไซส์ก็รู้สึกจะ75 หรือ 80นี่แหละครับนะวิธีหาไซส์นะครับนะก็วัดเอาเลยครับนะวัดความกว้างของตัวนี้นะครับเนี่ยก็จะได้ไซส์นะครับนะเหมือนอันนี้70กว่านะก็73นะครับถ้าตัวที่80ก็จะประมาณนี้นะครับ80นะอันนี้มัน80กว้างสุดได้80นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้กับนี้ได้นะก็วิธีใช้ก็ไม่มีอะไรครับนะถ้าจะบิดทางนี้บิดให้สุดนะครับแล้วบิดให้มันกลับไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็นขันเข้านะฮะสามารถเข้าได้กับตัวนี้ครับตัวเอาไหมเนี่ยครับถ้าบิดมาทางนี้สุดก็จะเป็นขันออกถ้าทางนี้ก็จะเป็นขันเข้านะบิดให้มันอ้าไปเลยครับเนี่ยให้มันอ้าอย่างนี้เลยนะแล้วบิดนี้เลยบิดให้มันแก๊กเนี้ยมันจะสลับด้านกันเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับกันเข้านะเวลาใช้ก็ไปเข้ากับตัวนี้โดยที่เอาเข้าก่อนนะครับนะใส่นี้เลยนะครับแล้วก็เราก็ค่อยเอาประแจบล็อกไปใส่อีกทีหนึ่งเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับนะเวลาขันออกก็เวลาขันเข้าดิอันนี้ขันเข้านะขันเข้าก็สับทางนี้โยกนี่ขันเข้านะครับก็สับไปสับมาได้นะครับเดี๋ยวไปดูหน้างานจริงกันเลยครับงั้นก็เราก็มาใส่ไส้กรองกันเลยแกะไส้กรองใหม่ก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็เอาน้ำมันเครื่องนิดนึงป้ายนะครับป้ายโอลิงเพื่อยืดอายุการใช้งานโอลิงครับเวลาเข้าไปมันจะได้ไม่เบียดนะไม่เบียดมันฝืดมากแล้วพอเวลาขันเนี่ยมันจะเบียดพอเบียดแล้วมันอาจจะทำให้โอลิงขาดได้นะครับนี่คือคอนเซปต์ที่เขาทาน้ำมันนะหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับนะแต่ปกติแล้วไอ้ตามบ่ามันก็มีน้ำมันอยู่แล้วละครับนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับโอเคอันนี้ก็ใช้ตัวขันแค่พอตึงกันครับเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็เอาเครื่องมือออกนี่นะครับผมถือว่าผ่านเลยนะครับนะสำหรับการขันนะครับนะดูสภาพนะตัวนี้เขาขันมาแน่นมากเลยครับแต่ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับขันออกนะก็ถือว่าผ่านเลยครับ
โดยที่มันไม่บุบสลายอะไรเลยนะครับก็โอเคอยู่นะครับไม่เสียหายไม่เป็นอะไรเลยนะครับแน่นหนาดีนะครับก็ผ่านครับใช้ได้ถูกใจเลยครับตัวนี้นะครับแต่อาจจะตีนิดนึงบางทีมันจับไม่ค่อยอยู่นะครับมันลื่นพอยิ่งน้ำมันเริ่มเยิ้มออกมาแล้วนี่ยิ่งลื่นใหญ่เลยครับยิ่งจับไม่ค่อยอยู่เลยนะอาจจะสู้แบบบล็อกพอดีตัวไม่ได้นะครับแต่ก็โอเคครับใช้งานได้อยู่นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee เลยนะครับ